วันนี้กินนานฟินมีท่าอร่อยด้วยนะวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องแพงอีกแล้วพาน้องแพงมาถ่ายโทษเนื่องจากคลิปที่แล้วกินเผ็ดเกินไปแต่ท้องแต่หายยังถ่ายแล้วนะตอนนี้เราอยู่หน้าธนาคารธกส.มาเปิดบัญชีพามาทำเป็นหน้าซื้อกล้องไม่ใช่ค่ะเจอหน้าเราสองคนนะคะก็แน่นอนก็คือพามากินกันอยู่แล้วนะคะแน่ใจนะวันนี้พร้อมเราสองคนใส่เอลลอยกันทั้งคู่ตอนกลับไม่ใช่แบบนี้นะตัวน่าจะแตกแต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ตัวยังไม่แตกแดกต่อไปนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่วงเวียนโอเดียนก็คือเลยเยาวราชมานิดนึงหลายๆคนเวลาไปเยาวราชอ่ะอาจจะกินแต่ของตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าแบบมีของเด็ดอยู่ที่หนึ่งกินตรงนั้นบ่อยๆจะเบื่อใช่เลยมาอีกนิดนึงค่ะมีร้านเด็ดแฝงอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปดูกันตอนนี้เราก็เข้ามานั่งที่ร้านเรายังไม่ได้บอกชื่อร้านเลยอ่ะใช่ร้านอะไรนะมานพสุกี้กระบะตอนแรกไม่รู้นะว่าชื่อร้านมานพเรียกแต่สุกี้กระบะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีซิกเนเจอร์เป็นสไตล์แบบผัดอยู่บนรถกระบะแต่ว่าเสียดายอ่ะรถกระบะไปแล้วรถกระบะไปแล้วอ่ะทำไมอ่ะพี่ซิ่งไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือเป็นร้านธรรมดาแต่ไม่เป็นไรความอร่อยเขายังคงเดิมเหมือนเดิมเย้ได้แล้วสุกี้แห้ง2ค่ะเนื้อหมูกรอบอะไรเหมือนเดิมหมูกรอบยังเหลือไหมคะมีจ้ะหมูกรอบเนื้อ2ใส่ปลาหมึกกรอบด้วยนะคะได้จ้ะเพิ่มไข่2 จานเลยสุกี้น้ำแนะนำเป็นอะไรดีคะก็ใส่เหมือนกันก็ได้เนื้อหมูกรอบปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะเอาสุกี้น้ำเพิ่ม1แล้วก็เอาหมูกรอบล้วนด้วยโอเคจ้ะเดี๋ยวเรารออาหารกันก่อนขอโถนี้ไว้เลยได้ไหมคะมีเยอะเหมือนนั้นนะกรอบครับกรอบไหมครับกรอบไหมคะน้องกรอบกับอันนี้จิ้มกับอะไรจ๊ะจิ้มกับน้ำจิ้มไหนครับน้ำจิ้มไหน A few moments later น้ำจิ้มหมูแดงมีให้พี่ปั๊กพี่ขออันนึงได้ไหมจ๊ะขอบคุณครับสงสารนะน้องเห็นเราแบบจะวิ่งไปหาแม่แล้วอะจิ้มกับอะไรดีขอบคุณครับอันนี้น้ำจิ้มอะไรอะครับน้ำจิ้มข้าวน้ำจิ้มกันโอเคขอบคุณครับไม่แกล้งแล้วน้องเกรงไปหมดแล้วน้องบอกวิน่ากินหนักแต่ว่าสุกี้แห้งของเรายังไม่มาใช่เดี๋ยวค่อยรอพร้อมกันขอบคุณค่ะอยากจะบอกว่าถ้วยนะคะไม่ต้องเลยเราใช้ระบบราดเลยค่ะนี่จ้าทั้งหมดนี้คือของเรา2คนนะคะใช่ไหมคะพร้อมค่ะก่อนอื่นก็ใส่น้ำจิ้มลงเลยจ้ะจานน้ำจิ้มพี่ว่าอย่างน้องแพงนี่เทไปเลยเหรอทั้งแก้วเลยใช่ไหมใช่เห็นแต่ละทีน้องแพงแบบใส่น้ำจิ้มเยอะมากน้ำจิ้มอร่อยไงแล้วน้องเป็นคนชอบแบบน้ำจิ้มเยอะๆลายแตกฟองแล้วค่ะแตกแล้วค่ะเริ่มเลยนะคะเคล็ดลับของพวกเราก็คือสั่งเพิ่มไข่ใช่เพื่อความนัวไปค่ะน้องวันนี้กินนานฟินมีท่าอร่อยด้วยนะนี่อยากให้ดูเนื้อเครื่องเยอะมากเขาใช้เครื่องเยอะจริงๆรสเยอะด้วยใช่ค่ะเครื่องเยอะจริงๆนะคะดูอยากให้เห็นเนื้อเขาเรียกว่าเขาผัดได้กำลังดีค่ะไม่สุกเกินจนเหนียวแล้วก็ไม่ดิบเกินนะนุ่มด้วยนุ่มมากเลยอ่ะคือมันฟินมากเลยอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมมันสามารถเลือกเนื้อที่เราอยากใส่ได้มีทั้งเส้นมีทั้งผักแล้วก็เนื้อที่เราอยากกินก็คือมื้อเดียวก็ได้ครบเลยนะคะ5 หมู่น้องคุยบ้างก็ได้กำลังฟินอยู่ขอบอกว่าน้องเรานี่ก็คือแพะดีๆนี่เองชอบกินผักมากบางทีฟังกินผักไม่หมดก็เอาไปให้น้องร้านนี้ให้ผักเยอะก็ถามคนที่ชอบกินผักหน่อยผักร้านนี้เป็นยังไงบ้างกรอบนะแล้วก็แบบไม่เหี่ยวเกินไปอ่ะอ่อนนะไม่แก่ไม่เหนียวอะไรอย่างงี้เนาะอยากใส่เอาแล้วจ้าใส่อีกจ้ะ
เขาบอกว่าจากตอนแรกที่เราสั่งเป็นสุกี้แห้งนะคะ น้องกินไปกินมาเป็นสุกี้น้ำ คือเห็นเติมน้ำจิ้มจนแบบจนน้ำอะ สุกี้น้ำจิ้ม มันมีอะไรดีคะ น้ำจิ้มมันแบบไม่เหมือนใครด้วยนะ ไม่มีใครเหมือน แบบไม่นั่นแหละ ไม่เหมือนใครถูกแล้ว ไม่มีใครเหมือนด้วย มันเป็นยังไง แบบมันเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวปะ ใช่ใช่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว มันหอมมาก ใช่แล้วก็รสชาติคือแบบปรุงมาแล้วอ่ะ เขาทำดีตรงที่มันไม่ใช่เหมือนตามทั่วไปเนี่ยสุกี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบหวานๆ ใช่น้ำจิ้มแบบขายสำเร็จรูปอ่ะ ใช่ตามเหมือนน้ำจิ้มขวดอ่ะน้ำจิ้มมันจะแบบหูหวานโดดเลยแต่อันนี้คือเต้าเจี้ยวเขาหอมมาก กระเทียมพริก ใช่ อะไรเงี้ย เครื่อง ใส่ครบอะ เรื่องดีมากค่ะ แล้วก็ที่นี่บุฟเฟ่ต์นะคะจ๊ะนักกระจ๊ะ นักกระจ๊ะ ที่นี่บุฟเฟ่ต์นะคะน้ำจิ้มมันเติมได้ตลอดเลยมีปลาหมึกกรอบด้วยค่ะของโปรดปลาหมึกกรอบเหมือนที่ใส่ในเย็นตาโฟอ่ะตัววุ้นเส้นนะคะ มันยังเหมือนมีอะไรให้เราได้เคี้ยวอ่ะ ใช่สุกกำลังดีอ่ะ มีเท็กเจอร์บางร้านมันจะแบบว่าบางที บางทีก็ยังไม่สุก รีบบ าง เปล่า ทีก็สุ พี่ กไปเละเลย อันนี้เหนียวนึบ เขาอะผัดแบบไม่แห้งเกินไป ไม่เปียกเกินไป ที่เห็นเปียกอะน้ำจิ้ม จริงๆเขาผัดมากำลังดีแล้ว ใช่กำลังดี เพราะว่าแล้วก็จริงๆนะมันต้อง ใช่ มันต้องมีรอบสอง มัน จริ ต้อง งอะค่ะ มันต้องเพิ่มอะ ราดไปที่เนื้อจ้ะนี่แล้วก็สุกี้ของฟ้านะคะ พิเศษตรงที่ใส่หมูกรอบด้วยค่ะให้ดูน้องแต่ถึงว่าจะเป็นหมูกรอบที่เอามาผัดกับสุกี้อ่ะเขาก็ทำดีนะ เพราะว่าไอหมูกรอบที่เอามาผัดเนี่ยมันหนังก็ยัง หนัง กรอบ ยังกรอบอยู่ ไม่เหี่ยวฟินตรงที่แบบสุกี้แล้วก็มีหมูกรอบให้ได้กินด้วยอ่ะ ใช่เครื่องแน่น มาถึงตาของสุกี้น้ำบ้างดูไข่ดิ ไข่น่ากินมาก มาแบบเต็มๆเนื้อก็สุกกำลังดีดูดิยังมีเครื่องแน่นเหมือนเดิมนะจ๊ะก็เรายังใส่หมูกรอบ หมูกรอบอยู่ ยังไม่ใส่ซอสแล้วกันเนาะน้องชิมน้ำก่อนไหม ได้ น้องก็ใส่ซุปเหมือนกัน ใส่ซุปใส่ผัก ดีไหม ก็ดีรสกลมกล่อม ชิมด้วยอร่อยกลมกล่อมดีแต่ว่าแล้วแต่ความชอบถ้าใครอยากแซ่บก็เติมเนาะน้ำจิ้ม ซุกี้ก็ต้องเติมน้ำจิ้ม ใช่อะค่ะพี่กินด้วยนะเบาๆนะ ช้อนนึงไหวไหม ไหวแต่มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะพูดถึง ใช่ใช่ใช่ ยิ่งเติมมันก็จะยิ่งเข้มข้นอ่ะ มันไม่ได้แบบยิ่งเติมยิ่งเผ็ด ตอนนี้ก็สังเกตว่าจะเหมือนกับสุกี้แห้งของน้องแพงนะคะเมื่อกี้ น้ำก็จะประมาณนี้ชิมเลยแล้วกันไข่แน่นอ่ะ ใช่ใช่อยากกินไข่มาก อร่อยนะ สุกี้น้ำก็ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะ ใช่ แบบว่ามันก็จะแบบได้ซดน้ำซุป แต่ว่าเส้นมันนิ่มขึ้นว่ะ นิ่ม เพราะว่าโดนน้ำซุปร้อนๆไง ใช่สำหรับคนที่แบบชอบกินซุปอะไรเงี้ย ก็อร่อยอยู่ เป็นความอร่อยอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าแบบคนที่ชอบแบบเข้มข้นอ่ะก็กินแบบแห้ง ตัวพี่ชอบสุกี้แห้งมากกว่า เรามาต่อกันที่หมูกรอบ โอ้ยน้องรอเรามานานแล้ว หมูกรอบที่นี่ก็จะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะคะ ที่เป็นตัวน้ำราดข้าวหมูกรอบอ่ะ เพราะว่าร้านนี้เขาจะมีเมนูข้าวหมูกรอบ ใช่ หมูแดงด้วยเขาไม่ต้องพูดถึงหมูกรอบเขาอร่อยอยู่แล้วอ่ะ เพราะอันนี้เราก็สั่งมาใส่ในสุกี้แห้งเนื้อเยอะนะพูดถึงไม่ได้แบบมาแบบน่าเกลียดขอลุยกับสุกี้แห้งต่อนะคะ อย่างที่บอกจะได้ครบนะคะจานนี้มันให้ความรู้สึกแบบหลายๆถ้าในทางอาหารมันจะมีอะไรบ้างนะกรอบเหนียวนุ่มหนึบคือจานเนี้ยได้ครบทุกรสเลย ได้ความกรอบจากหมูกรอบแล้วก็ความกรอบแบบมันกรอบคนละแบบไอหมูกรอบมันกรอบแบบอะไรวะคริสปี้ใช่ปะแต่ถ้าปลาหมึกออกมาจากครันชี่มันจะกรอบอีกกรอบนึงแล้วก็ความเหนียวหนึบของเส้น แล้วก็ความกรอบของผักอีกแบบนึง ใช่ฟิน ทุกคนมาดูเรากินให้หมดจานกันนะคะเกลียดมากเลย มันหมดแบบว่า เกลี้ยงไม่เหลือ นี่ค่ะแพะของเรากินผัก ใช่ หมดเลย อันนี้โอ้ไม่ไหวอิ่มวันนี้อิ่มมากค่ะ เพราะว่าเยอะจริงๆ เมื่อกี้เช็คบินไปทั้งหมดถูกมากนะ ของเราวันนี้สั่งถือว่าเป็นพิเศษ ใช่ เพิ่มไข่ด้วย60ธรรมดาแค่50เนาะ ประมาณ50 เฮ้ยอันเนี้ยหมูกรอบเปล่าอ่ะ เท่าไหร่ ที่อื่นขายเป็น100-200นะที่นี่หมูกรอบเปล่าจานละแค่60 บาทค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเลยเยาวราชมาอีกหน่อยนะคะ ยังมีของอร่อยเด็ดๆอยู่ตรงนี้เรียกว่าวงเวียนโอเดียนอันนี้ซอย หรือว่าซอยเจริญกรุง 27 ใช่ค่ะ อยู่หน้าซอยเลย สังเกตธนาคารธกส ใช่ค่ะธกสย่อมาจากอะไรคะ ธนาคารเกษตรและสหกรณ์การ เกษตร
ไม่รู้นั่นแหละค่ะอยู่ตรงทกสสีเขียวๆนะคะก็เข้ามาได้เลยจริงๆอ่ะถ้าเรามองภายนอกอ่ะเหมือนแบบว่าเอ้ยไม่มีอะไร ใช่ เงี ไม่มี ย อะไร บๆแต่ว่าในซอยนี่แน่นเนืองแน่นไปด้วยคนแล้วก็จะผัดช่งเช้งอยู่ถ้าใครมาแนะนำให้กินสุกี้แห้งเราชอบกินเป็นสุกี้แห้งนะสำหรับวันนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งที่ชอบโหเพิ่มได้เลยเขาก็มีเนื้อสัตว์มากมายหมูไก่เนื้อหมูกรอบปลาหมึกนะคะจะมีให้เลือกหลายอย่างด้วยก็มีทั้งสุกี้แห้งน้ำมีข้าวด้วย มีข้าวหมูกรอบ ใช่ค่ะ มีให้เลือกมากกว่าสุกี้นะคะ ยังไงก็มาลอง แล้วก็นี่ทีเด็ดเขาที่บอก น้ำจิ้ม เมื่อกี้เต็มแล้ว ซิก ค่ะ เนเจอร์ น้องแพงรอบไปกินตะบวย ตอนนี้เหลือแค่นี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว สไตล์ออกจีนๆนิดนึง ก็แบบหอมเต้าเจี้ยว แล้วก็กลมกล่อมดีเนาะ กลมกล่อม อันนี้คือสิ่งที่เราชอบ เพราะไม่ชอบ ใช่ น้ำจิ้มหวานๆ ยังไงก็อย่าลืมลองมากินกันดูนะคะ ใช่ อันนี้เราสองคนลุกไม่ค่อยขึ้นแล้วค่ะ ลาด้วยท่านั่งไปก่อนเลยละกัน บ๊ายบาย เอาก่อนกลับนะคะเมื่อกี้ลืมบอก ยังไม่กลับ เมื่อกี้ลืมบอกเวลาเปิดปิดของร้านก็ตั้งแต่ จัดร้านเสร็จก็5 โมงครึ่ง ปิด5 ทุ่มแต่ขอแนะนำว่าให้รีบมาเพราะว่าตอนนั้นเคยมา4 ทุ่มกว่าหมูกรอบหมดถ้าอยากกินหมูกรอบก็มาเร็วๆนั้นหน่อยนะคะ ไปจริงๆนะคะ บ๊ายบาย อันเนี้ยซุกี้ร้านเนี้ยมันแบบเขาผัดมาแบบไม่แห้งเกินไปไม่กรอบเกินไปแบบกำลังพอดีที่เห็นเปียกๆนี่คือน้ำจิ้มนะ ไม่กรอบเกินไป อะไรวะอะไร สุ วะ กี้ไม่กรอบ สังเกตง่ายๆนะคะ อยู่นี่ค่ะเจริญกรุง 27 เสาต้นนี้ แล้วถ้ายังหาไม่เจอยังไม่พอด้านนี้ค่ะน้องแพงไปค่ะที่ตู้ ATM นะคะตรงนี้นี่แล้วก็ในซอยบรรยากาศ